ทุกท่านกำลังเข้าสู่สัมมนาออนไลน์หัวข้อพื้นฐาน Psychometric Chart และการควบคุมความชื้นบรรยายโดยแสงเหนือเลิศอัศจรรย์ก่อนเข้าสู่เนื้อหาก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณกลุ่มบริษัท ARM Solution ที่ให้การสนับสนุนการจัดทำคลิปวิดีโอสอนซึ่ง ARM Solution เป็นผู้จำหน่ายและให้บริการด้านพลังงานสะอาดและเป็นบริษัทข้ามชาติจากไต้หวันที่มีสำนักงานในประเทศไทยโดยให้บริการให้คำปรึกษาสำรวจออกแบบติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์และ EV Charger ครบวงจรและยังเป็นตัวแทนและจำหน่ายอุปกรณ์เก็บพลังงานไฟฟ้าและอินเวอร์เตอร์แบรนด์หัวเว่ยรวมทั้งแผงโซลาร์เซลล์ยูริโกที่ใช้ในระบบโซลาร์ PV ด้วยประสบการณ์มากกว่า 25 ปีในการทำงานด้านนี้และมีผลงานทั้งในจีนและไต้หวันท่านจึงมั่นใจความเป็นมืออาชีพในการให้บริการได้อย่างแน่นอนสนใจติดต่อคอนแทคที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทิ้งท้ายฝากข้อคิดดีๆจากผู้สนับสนุนการประยุกต์ความรู้เพื่อใช้ในการทำงานได้จริงนั่นคือประโยชน์ที่ได้รับอย่างแท้จริง ARMS Solution ชื่อนี้คุณมั่นใจโอเคมาถึงพาร์ท 2 แล้วนะครับคุณสมบัติอากาศและ Psychometric Chart นะครับก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยหัวข้อแรกก็เป็นคุณสมบัติของอากาศนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพารามิเตอร์ต่างๆนะครับของคุณสมบัติอากาศนะครับอันที่2ก็จะเป็น Psychometric Chart ซึ่งเราจะคุยกันในเรื่องของรูปแบบรูปร่างหน้าตาของ Psychometric Chart นะครับตัวแปรหรือพารามิเตอร์ต่างๆที่อยู่ใน Psychometric Chart นะครับอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราจะอ่านค่าอย่างไรนะครับคอนเซ็ปต์ใช้งานเป็นยังไงพาร์ท 2เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคุณสมบัติอากาศนะครับเขาก็บอกว่าความหมายนะคุณสมบัติอากาศหมายถึงลักษณะและคุณสมบัติทางกายภาพของอากาศซึ่งรวมถึงการวัดและการคำนวณคุณสมบัติต่างๆด้วยนะต้องรวมการวัดด้วยการคิดคำนวณด้วยนะครับโอเคคำนวณอะไรบ้างเช่นอุณหภูมิของอากาศนะครับหรือเราจะมีคำว่า dry bulk เข้ามาเกี่ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่า dry bulk wet bulk คืออะไรเช่นอุณหภูมิของอากาศแห้งอุณหภูมิของอากาศกระเปาะเปียกจริงๆคืออุณหภูมิของอากาศกระเปาะแห้งนะและอุณหภูมิของอากาศกระเปาะเปียกนะครับ wet bulk ความดันบรรยากาศอุณหภูมิจุดน้ำค้างนะครับความดันไอน้ำนะครับความชื้นสัมผัสอัตราส่วนความชื้นนะฮะเอนทานปีหรือตัวนี้เขาเขียนว่าเอนทานปีจำเพาะนะครับและปริมาตรจำเพาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเขายังบอกด้วยว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอากาศที่มีความชื้นนะครับหรืออากาศชื้นเรานี่แหละที่คุยไปก่อนหน้านี้จะถูกพิจารณาเป็นการผสมประสานระหว่างอากาศแห้งและไอน้ำนะครับก็เมื่อกี้ผมได้อธิบายไปแล้วนะตามนี้เลยนะครับน้องผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะอยู่ตรงไหนครับตรงบริเวณที่อากาศมีคุณภาพอากาศที่ดีถูกไหมครับเพราะน้องดูสดชื่นมากนะครับต่อสไลด์ถัดไปเลยนะฮะทีนี้เขาบอกว่าเราศึกษาคุณสมบัติทางไซโคเมตริกของอากาศนะเพื่อให้ทราบถึงองค์ประกอบที่สำคัญของอากาศเพื่อนำไปสู่การออกแบบและการควบคุมสภาวะของอากาศหรือทางอากาศเนี่ยให้ได้ตามที่เราต้องการนี่คือจุดนะที่เราศึกษาว่าเราศึกษาคุณสมบัติอากาศทำไมศึกษาไซโคเมตริกชาร์ตทำไมพวกนี้สุดท้ายก็คือต้องการควบคุมสภาวะอากาศนั่นเองนะครับให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะนำไปใช้งานนะครับเขาก็บอกว่าอากาศจะประกอบไปด้วยไนโตรเจน 78% นะครับออกซิเจน 21% และก๊าซอื่นๆเนี่ยอาจจะมีหลายตัวนะผสมกันอยู่สัดส่วนประมาณ 1% นะครับทีนี้psychometric parameters ตัวนี้มีอะไรบ้างที่อยู่ใน psychometric ของอากาศและ psychometric chart นะครับอันแรกเนี่ยก็คืออุณหภูมิกระเป๋อแห้งนะครับหรือ dry bulk temperature TDB นะครับก็ย่อมาจาก dry bulk นะตัวบางทีผมอาจจะเรียกว่า dry bulk เฉยๆก็ได้นะตอนที่ผมบรรยายอยู่นะครับให้เข้าใจตรงกันว่าผมหมายถึงอุณหภูมิกระเป๋อแห้งนี่แหละ dry bulk นะครับส่วนอันต่อไปเนี่ยคือ wet bulk temperature ตัวย่อ TWB หรือ TWB ตัวเนี้ยนะครับอุณหภูมิกระเป๋อเปียกผมอาจจะเรียกว่า wet bulk เฉยๆนะครับให้เข้าใจตรงกันอันต่อไปอุณหภูมิจุดน้ำค้างหรืออุณหภูมิที่จะมีการควบแน่นนั่นเองเราเรียกว่า dew point temperature ตัวย่อ TDP ที่ย่อมาจากว่า dew point นะครับอันต่อไปเนี่ยความชื้นสมบูรณ์นะครับความชื้นสมบูรณ์หรือสมบูรณ์เนี่ย absolute humidity นะครับ
แล้วก็ยังมีความชื้นสัมผัสอีกซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันว่าทำไมมันถึงสัมผัสนะครับความชื้นสัมผัส relative humidity ตัวย่อก็คือ RH เวลาเราจะวัดค่าเราจะคำนวณหรือเราจะระบุเราใช้สื่อสารกันในแบบก็ดีในทางวิศวกรรมเนี่ยปรับอากาศเนี่ยเราจะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ RH นะครับให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อนนะครับบางทีอาจจะบอกนิยามด้วยจริงๆเนี่ยมันคือนิยามนะ definition ของตัวแปรต่างๆซึ่งผมอาจจะสอดแทรกไปตามสถานการณ์ที่บรรยายไปเลยนะครับ humidity ratio นะครับอัตราส่วนความชื้นนะครับมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็คือตัวย่อ W อันต่อไปปริมาตรจำเพาะ specific volume นะครับปริมาตรจำเพาะนะอันต่อไป enthalpy ของอากาศนะครับ enthalpy ตัวย่อเนี่ยคือตัว H enthalpy คืออะไรบางท่านไม่ได้อยู่ในฟิลพวกนี้หรือไม่เคยเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับความร้อนหรือพลังงานความร้อนอุณหภูมิมาเนี่ยก็จะโอ้โหอะไรวะ enthalpy ดูน่าตกใจมากเลย จริงๆ enthalpy เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งของเรื่องของความร้อนนี่แหละพลังงานความร้อนนี่แหละซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีความดันไอ้น้ำเข้ามาเกี่ยวนะว่าความดันอากาศเนี่ยมันก็จะมีความดันอยู่ในตัวอากาศด้วยนะครับที่เป็นพารามิเตอร์หนึ่งเวลาเราคิดวิเคราะห์เพราะฉะนั้นความดันไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เปลี่ยนแปลงได้ตามอุณหภูมิตามความชื้นต่างๆที่เป็นกายภาพร่วมของเขาเขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับโอเคอันนี้คือตัวพารามิเตอร์ต่างๆโอเคหน้านี้สไลด์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ideal gas law นะครับหรือกฎของแก๊สในอุณหภูมิปกติซึ่งถามว่าก็จะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทอร์โมไดนามิกหรืออุณหพลศาสตร์ซึ่งในสไลด์เราเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงวิชาเทอร์โมไดนามิกโดยตรงแต่ว่าเรื่องราวที่เราคุยกันเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทอร์โมไดนามิกนั่นเองนะครับในเรื่องของสภาวะอากาศคุณสมบัติอากาศการควบคุมความชื้นต่างๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเทอร์โมไดนามิกอยู่แล้วนะครับแต่เราตัดมาเลยตรงนี้กฎของแก๊สเนี่ยเราคุยกันพอให้รู้ว่าเฮ้ยทฤษฎีถ้าเอาแบบจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาถึงไซโครเมตริกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ideal gas เข้ามาเกี่ยวแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมาใช้สมการเกิดของแก๊สในการที่จะออกแบบระบบปรับอากาศนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าผมเอามาใส่เพื่อให้เห็นว่าตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่มันเกี่ยวข้องเชิงทฤษฎีก่อนที่จะไปถึงจุดที่เป็นการใช้ไซโครเมตริกหรือสมการทางความร้อนอื่นๆที่เราใช้กันนะครับสมการเขาก็ PV เท่ากับ nRT ก็คือตัวแปรก็จะตามนี้เลย P ก็คือความดันใช่ไหมครับ pressure V ปริมาตร N จำนวนโมลนะครับ R ค่าคงที่ของแก๊ส T ก็คืออุณหภูมิส่วนฝั่งตรงเนี้ยขวามือเนี่ยก็จะหยิบยกในเรื่องของกฎของแก๊สนี่แหละแต่เป็นหน่วย SI มาให้ดูเขาก็จะมีหน่วยกำกับอยู่ข้างหลังเนี่ยแต่ผมขออนุญาตไปไวๆแล้วกันเพราะว่าสไลด์เราเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ลงเยอะไม่ได้เอาให้พอรู้แล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของอากาศอยู่แล้วเนี่ยโดยตรงก็คืออะไรคือตารางไอน้ำนั่นเอง thermodynamic properties of water at saturation ตัวนี้ก็คือตารางไอน้ำฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นหน่วย US unit US unit ก็คือหน่วยIP ย่อจาก inch pound หรือ inch pound เนี่ยนะครับก็ตัวนี้ก็คือหน่วยอังกฤษนั่นแหละนะครับแต่ว่าของ US เนี่ยเขาจะใช้ตัวย่อว่า IP นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นหน่วย SI เป็นหน่วยสากลนะครับซึ่งเช่นเดียวกับก่อนหน้าคือตารางไอน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในการคำนวณเนี่ยโดยปกติเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ยกเว้นว่าเราศึกษาเชิงวิชาการนะครับที่จะพิสูจน์อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะจำเป็นต้องกลับมาใช้ตารางไอน้ำแต่ว่าโดยปกติถ้าเราออกแบบงานวางระบบต่างๆที่เราออกแบบเนี่ยเราใช้ไซโครเมตริกชาร์ตกับสมการเชิงความร้อนเนี่ยก็เพียงพอแล้วในการออกแบบแต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่ามันมีตารางไอน้ำด้วยนะที่สภาวะต่างๆเช่นดูของ SI ก็ได้เนี่ยtemp ใช่ไหมครับอุณหภูมิเท่าไหร่นะ0 1 2 3 4จริงๆผมตัดมาแค่บางส่วนนะมันมีติดลบด้วยแล้วก็มีอุณหภูมิที่มากกว่านี้ด้วยเนี่ยตารางนี้ก็จะ0องศาถึง59องศาCนะครับที่ความดัน absolute pressure คือความดันบรรยากาศที่เกิดสภาวะอากาศนั้นๆเกิดขึ้นเขาก็จะมีความดันบรรยากาศเนี่ยกำกับมาด้วยหน่วยเป็นกิโลปาสคาลนะฮะแล้วก็จะมี specific volume เข้ามาส่วนที่เป็นsolid เป็นตัวของเหลวเป็นตัวไอ้น้ำเท่าไหร่อะไรพวกนี้ก็จะมีค่าตามนี้เลยนะครับซึ่งเราให้เข้าใจว่ามันมีตารางไอ้น้ำอยู่แค่นั้นแต่ว่าเวลาเราใช้จริงๆเนี่ยโดย practical เนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับโอเคคร่าวๆไปอันถัดไปเลยนะ
คราวนี้เราจะเริ่มต้องใช้แล้วนะครับเราจะเริ่มต้องใช้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับหลักการพวกนี้ก่อนที่จะคำนวณหรือออกแบบใช้งานต่างๆระบบพวกนี้นะครับเริ่มต้นด้วยอะไรอุณหภูมิกระเป๋าแห้ง Die Bulk Temperature ตัวนี้ตัวย่อ TDB นะครับซึ่งผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้อุณหภูมิตัวอุณหภูมิกระเป๋าแห้งหรือ Die Bulk เนี่ยคืออะไรคือสิ่งแรกๆที่ผมจะอธิบายก็คืออุณหภูมิกระเป๋าแห้งเนี่ยคืออุณหภูมิรีโมทแอร์เอาแบบง่ายๆก่อนนะในชีวิตประจำวันก็คืออุณหภูมิรีโมทแอร์ที่เรากดแอร์เนี่ยนะครับอันนี้คืออุณหภูมิกระเป๋าแห้งนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิกระเป๋าแห้งเนี่ยเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้เขียนไว้เฉยว่านี่คืออุณหภูมิกระเป๋าแห้งนะครับแล้วเวลาเราพูดถึงว่าวันนี้ร้อนพยากรณ์อากาศต่างๆนานาเนี่ยส่วนมากเราจะพูดถึงอุณหภูมิกระเป๋าแห้งนะครับอาจจะไปคู่กับความชื้นเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราบ่งบอกอุณหภูมิกระเป๋าแห้งทีนี้การวัดอุณหภูมิกระเป๋าแห้งเนี่ยก็คือเอาเทอร์โมมิเตอร์มานะครับที่สามารถที่จะอ่านค่าได้ตามอุณหภูมิที่มันเกิดขึ้นในสภาวะบรรยากาศนั้นๆนะครับเอาเทอร์โมมิเตอร์มาแล้วก็สามารถที่จะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเทอร์โมมิเตอร์เราอาจจะเอามาจากไหนไม่รู้ไงอุณหภูมิมันอาจจะเก็บในที่เย็นมาอยู่หรือว่าอยู่ไหนไม่รู้เราต้องเอาออกมาแล้วก็ให้เขาทำการปรับสภาพนิดนึงถูกไหมเวลาเราจะเหมือนเราวัดค่าทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีความเร็วนะครับหรือระยะเวลาที่มันจะต้องใช้อยู่จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปแต่ว่าโอเคเราวัดค่าตรงนี้ปุ๊บออกมาก็ได้ค่าออกมาอ่านเป็นอุณหภูมิออกมานะครับอาจจะเป็นองศาเซลเซียสหรือเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับแล้วแต่ว่าใช้หน่วยอะไรก็จะอ่านได้โดยตรงพูดง่ายๆนี่คืออุณหภูมิรีโมทแอร์ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคืออุณหภูมิกระเป๋าเปียก Wet Bulb Temperature นะครับ TWB อุณหภูมิกระเป๋าเปียกเนี่ยมันก็คืออุณหภูมิที่นะครับตามรูปเลยก็คือเขาบอกว่าต้องใช้วัสดุอาจจะเป็นผ้าบางๆก็ได้ที่ชุ่มน้ำนะเป็นผ้าบางๆที่ชุ่มน้ำตามนี้เลยนะครับแล้วก็มาห่อที่โพรบตัวนี้นะครับมันก็จะเกิดความชื้นถูกไหมมีผ้ามีความชื้นนะครับแล้วเราก็แกว่งเขาบอกว่า 5-10 เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็จะทำให้อะไรครับความชื้นหรือไอ้น้ำที่เกาะอยู่ตรงผิวของไอตัวโพรบตัวเนี้ยของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันเกิดการระเหยขึ้นไปก็ต้องแกว่งหน่อยนะถึงจะมีการระเหยได้พอระเหยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงความร้อนแฝงนะครับของตัวโพรบนี้ออกไปด้วยคือดึงความร้อนพูดง่ายๆความร้อนที่ใช้ระเหยออกไปเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิที่เราอ่านค่าตัวนี้มันลดต่ำลงกว่าอุณหภูมิกระเป๋าแห้งที่เราอ่านค่าโดยไม่มีผ้าชุ่มเนี่ยมาหุ้มเพราะฉะนั้นอุณหภูมิกระเป๋าเปียกเนี่ยตามปกติแล้วนะมันจะมีค่าที่น้อยกว่าอุณหภูมิกระเป๋าแห้งนะครับโดยทั่วไปถ้าเราวัดนะอันนี้คืออุณหภูมิกระเป๋าเปียกแล้วทำไมต้องอุณหภูมิกระเป๋าเปียกล่ะในชีวิตประจำวันคนทั่วไปไม่จำเป็นต้องใช้อุณหภูมิกระเป๋าเปียกนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับผู้ที่จะออกแบบและเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้ออกแบบติดตั้งหรือบำรุงรักษาหรือปรับปรุงเรื่องพลังงานตรงนี้เราต้องใช้เพราะฉะนั้นอุณหภูมิกระเป๋าเปียกเราจึงต้องทำความเข้าใจกับมันนั่นเองนะครับจบเรื่องของอุณหภูมิหน้าถัดมาก็คืออุณหภูมิจุดน้ำค้างหรือ dew point temperature ตัวนี้ตัวย่อ TDB นะครับอุณหภูมิจุดน้ำค้างตัวนี้ง่ายๆนะครับก็คือเมื่ออุณหภูมิอากาศนะครับหรืออากาศชื้นเนี่ยที่เราเรียกเนี่ยถูกทำให้เย็นลงนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเขาบอกว่าขณะที่ปริมาณไอ้น้ำยังคงที่จริงๆตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องนึกก็ได้นึกว่าอากาศเนี่ยมันเย็นไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งอากาศตัวเนี้ยเขาก็จะเกิดการคอนเดนซ์นะครับถ้าเขาเย็นจนถึงจุดที่เป็นอุณหภูมิจุดน้ำค้างหรือ dew point temperature เนี่ยมันก็จะมีค่าของมันอยู่ในแต่ละสภาวะอากาศจะมีค่า dew point เสมอนะครับไม่ว่าตรงไหนก็ตามแต่จับไม่เท่ากันต้องจำไว้ให้ได้นะครับมันจะไม่เท่ากันไม่เท่ายังไงหรือไม่เท่าจะรู้ได้ไงนั่นสามารถอธิบายโดยสภาวะไม่ว่าจะเป็นตารางต่างๆหรือที่เราจะใช้ในวันนี้ในคลาสเนี่ยก็คืออธิบายโดยกราฟไซโคเมตริกนะไซโคเมตริกชาร์ตตัวเนี้ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าอากาศณสภาวะนั้นๆเนี่ยมันจะมี dew point เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นแหละคือจุดที่ไอ้น้ำเนี่ยมันจะควบแน่นกลายเป็นคอนเดนซ์แบบในรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกั่นตัวเป็นน้ำได้เนี่ยถ้าผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้เราเห็นภาพนิดนึงเนี่ยก็คือสมมุติเราเอาขวดตัวน้ำอัดลมหรือแก้วน้ำเนี่ยที่มีความเย็นออกจากตู้เย็นมาถูกไหมครับแล้วเรามาตั้งอยู่อากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งอากาศนอกบ้านเราเนี่ยที่ไม่มีแอร์เนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยก็จะเห็นว่าไอตัว
อ้น้ำเนี่ยมันจะเกาะอยู่ที่ขวดแต่ว่ามีแต่ด้วยนะคือเราเอาออกมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เกาะได้ทันทีถูกไหมมันต้องปล่อยไว้แป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นการปล่อยไว้แป๊บหนึ่งแปลว่าไอ้ตัวผิวขวดเนี่ยมันก็จะมีความเย็นแล้วอากาศที่เกาะอยู่เนี่ยมันก็จะเย็นค่อยๆเย็นอ่ะค่อยๆเย็นไม่ได้เอาออกมาปุ๊บแล้วคอนเดนส์เลยแต่ใช้เวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็พอเย็นได้ที่เนี่ยปุ๊บก็จะเกิดการคอนเดนส์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คืออุณหภูมิจุดน้ำค้างถามว่าแล้วเราทำไมต้องสนใจเรื่องนี้เพราะกระบวนการควบคุมความชื้นหรือระบบที่จะต้องควบคุมความชื้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิจุดน้ำค้างนี้โดยตรงเลยนะครับเราจึงต้องทำความเข้าใจกับมันนั่นเองนะครับความชื้นสมบูรณ์คืออะไรความชื้นสมบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่าคืออัตราส่วนระหว่างมวลของไอน้ำในอากาศต่อปริมาตรอากาศนะครับณอุณหภูมิเดียวกันก็คือตรงนี้ผมทำรูปมาให้ดูคร่าวๆเนี่ยนะครับสมมุติเรามีปริมาตรอากาศอยู่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับอากาศอยู่จินตนาการว่าเป็นปริมาตรแล้วกันนะครับแต่จริงมันเป็น2มิติเนาะปริมาตรต้องมี3มิติอันนี้เป็นปริมาตรแล้วก็จะมีมวลไอน้ำเนี่ยอยู่ในไอตัวปริมาตรหรืออยู่ในห้องนั้นอีกทีหนึ่งนะครับภาชนะที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยนะฮะมันก็จะเรียกเป็นความชื้นสมบูรณ์นั่นเองนะครับก็ตามตรงตัวตามสมการเลยครับนะครับ absolute humidity เท่ากับ m ส่วน v m ก็คือมวลไอน้ำที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับหรืออยู่ในที่เราพิจารณาเนี่ยส่วนด้วยปริมาตรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับความชื้นสัมผัสนะครับอันนี้แหละเป็นตัวที่นะครับเราจะใช้ในการออกแบบคำนวณคิดวิเคราะห์นะครับที่เราได้กล่าวมาข้างต้นคือเราจะไม่ได้เอาตัวความชื้นสมบูรณ์เนี่ยไปคิดตรงๆแต่เราจะใช้ความชื้นสัมผัสเนี่ยเอาไปคิดคำนวณนะครับเอาไปใช้งานนั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าความชื้นสัมผัสเนี่ยมองเทอมแรกก่อน relative humidity เท่ากับความดันไอน้ำที่เกิดขึ้นจริงส่วนด้วยความดันที่จุดอิ่มตัวของไอน้ำที่อุณหภูมิเดียวกันตรงตัวเลยครับเปิดตารางไอน้ำมานะครับแล้วก็สามารถสร้างได้เลยว่าจุดนั้นๆเนี่ยความชื้นสัมผัสเท่าไหร่นะครับก็คือคูณ100ด้วยนะก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับสมการชุดล่างเขาบอกว่าอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ดูนะเพื่อขยายความเข้าใจเท่ากับ RH เท่ากับมวลไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศมวลไอน้ำที่มีอยู่ในจริงในอากาศส่วนด้วยความสามารถสูงสุดที่อากาศยังรับมวลไอน้ำได้อันนี้ก็จะเป็นชุดสมการอีกชุดหนึ่งนะครับให้ดูเพื่อขยายความเข้าใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวความชื้นสัมผัสเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาที่จะนั่งนึกนิดนึงนั่งจินตนาการ imagine นิดนึงว่ามันยังทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องทางฟิสิกส์นะฮะที่เราจะต้องใช้เวลานั่งวิเคราะห์ถึงจะเข้าใจนะครับภาพตัวนี้เขาบอกว่า what is relative humidity ก็เป็นการขยายความในเรื่องของความเข้าใจให้เป็นภาพนะครับให้เราเข้าใจมากขึ้นก็ตรงหลักการที่เราคุยกันผลของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในเวลาเดียวกันที่ผมได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับภาพนี้แหละนะครับเขาก็เนี่ยสมมุติว่าเรามีมวลไอน้ำอยู่คงที่ใช้คำว่าคงที่แล้วกันมวลไอน้ำเนี่ย 100% RH เนี่ยแต่เรามีมวลไอน้ำเนี่ยสมมุติว่าแก้วหนึ่งแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับที่10องศา C นะครับเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปเป็น20องศา C เนี่ยนะครับความชื้นสัมผัสเนี่ยจะลดลงเหลือ 50% RH แต่ไอตัวปริมาณของไอน้ำจริงๆเนี่ยมันเท่าเดิมนะแต่ความชื้นสัมผัสไงไม่ใช่ความชื้นสมบูรณ์มันคือความชื้นที่สัมผัสเนี่ยมันลดลงนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าอากาศเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับตัวอากาศมันก็จะมีความสามารถที่จะรับนะครับถ้าจินตนาการก็พื้นที่ว่างนั่นแหละแต่จริงๆก็คือตัวมันที่เป็นอากาศทั้งก้อนนี่แหละมันจะสามารถที่จะรับปริมาณน้ำหรือไอน้ำเนี่ยเพิ่มได้ที่จะกว่าจะอิ่มตัวเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็สามารถรับเพิ่มได้อีกนะฮะทีนี้พอเป็น30องศา C เป็นไงปริมาณไอน้ำเท่าเดิมนะกลับไปเทียบกับรูปแรกคือ 100% เนี่ยน้ำแก้วเดียวเหมือนเดิมรูปสุดท้ายเนี่ยก็น้ำแก้วเดียวเหมือนเดิมเท่าเดิมนะแต่ทำไมความชื้นสัมผัสลดลงเพราะอุณหภูมิมากขึ้นแต่เราอย่าไปจำตัวเลขนะว่า30องศาเท่ากับ 30% อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องจำตัวเลขนะครับให้ดูแค่คอนเซ็ปต์เฉยๆเขาประมาณว่าถ้าเกิดเพิ่มไปเป็น30เนี่ย
ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยมันลดลงนะปริมาณไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยก็แก้วเดียวเหมือนเดิมแต่ความสามารถที่จะรับมวลไอ้น้ำหรือปริมาณไอ้น้ำเข้ามาอีกเป็นไงยังเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าจะเทียบดีไหมเทียบคนแข็งแรงแล้วกันก็คือคนเดิมนะครับคนเดิมแต่แข็งแรงขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะคน1คนเหมือนเดิมแต่คุณสามารถที่จะยกของได้มากขึ้นจากส่วนยกของได้น้ำได้แก้วเดียวก็จะยกน้ำได้3แก้วนะครับถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น30องศาเซลเซียสโอเคก็จะคร่าวๆนะอาจจะต้องไล่กันไปจนเกือบทั้งหมดอยู่ในกราฟไซโครเมตริกด้วยสมการอะไรต่างๆนานาเราถึงจะมาประมวลกันอีกทีหนึ่งว่าเราเข้าใจได้มากขึ้นไหมนะครับก็น่าจะคาดหวังว่าน่าจะเข้าใจได้มากพอสมควรนะครับเราไปสไลด์ถัดไปเลยมาถึงข้อนี้อัตราส่วนความชื้น humidity ratio นะครับหรือสัญลักษณ์ W นะครับก็ humidity ratio เนี่ยเท่ากับ mw ส่วน ma mw เท่ากับมวลของไอ้น้ำในอากาศนะครับมวลของไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศนะสมมุติเราตักน้ำมากระป๋องหนึ่งตักอากาศมากระป๋องหนึ่งนะครับแต่มันตักจริงๆแล้วมันก็ต้องปิดฝาด้วยนะแต่สมมติเฉยๆไงตักมากระป๋องหนึ่งอากาศกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีมวลของไอ้น้ำอยู่นะครับแล้วก็จะสัดส่วนอากาศเนี่ยก็จะมีอากาศแห้งก็คือ ma เนี่ยอากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นอากาศแห้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจับไอ้2อันเนี้ยมาสัดส่วนกันในอากาศก้อนเดียวกันนั่นแหละหรือถังเดียวกันที่เราตักมาเมื่อกี้กระป๋องเดียวกันเนี่ยก็จะเท่ากับจะมีค่า W ออกมา W เท่ากับ mw มวลของไอ้น้ำหรือมวลของอากาศชื้นเนี่ยส่วนด้วยมวลของอากาศแห้งอากาศแห้งนั่นก็คือค่า W ถามว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็คือค่า W เนี่ยมีความจำเป็นที่ว่าโอเคเราต้องเอาไปคิดคำนวณนะครับในสมการความร้อนหรือใช้ควบคู่กับไซโครเมตริกชาร์ตนะครับเพื่อที่จะคำนวณค่าต่างๆในการออกแบบต่อไปนั่นเองนะครับต่อไปปริมาตรจำเพาะ specific volume ตัว v เล็กเท่ากับ v ใหญ่ส่วน m ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเคสทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพียงแต่ว่าให้ทราบไปว่าโอเคมันมีปริมาตรจำเพาะเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับในเรื่องไซโครเมตริกถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในสถานการณ์ใดๆเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ด้วยนะครับenthalpy ของอากาศนะครับสัญลักษณ์ตัวย่อตัว H enthalpy คือปริมาณความร้อนที่เข้าหรือออกจากกระบวนการนะครับในระบบปรับอากาศแล้วนี่แหละเราทำความร้อนทำความเย็นพวกนี้ก็จะมีค่า enthalpy หรือค่าปริมาณความร้อนนะครับเรียกว่า enthalpy เนี่ยเป็นพลังงานความร้อนก็ได้นะครับเพราะว่าในลักษณะของระบบปรับอากาศเนี่ยเราถือว่า enthalpy เนี่ยเป็นตัวแทนของพลังงานความร้อนนะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว H นะครับต่อไปก็จะมีในเรื่องของความร้อนสัมผัส sensible heat แล้วก็มีความร้อนแฝงแล้วก็ความร้อนรวมความร้อนสัมผัสคืออะไร sensible heat ก็คือความร้อนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ QS นะตัวย่อเนี่ย QS นะครับแต่ไม่ทำให้อากาศเปลี่ยนสถานะหน่วยก็จะเป็นวัตต์ W นี่คือจริงๆย่อมาจากวัตต์แล้วก็อาจจะเรียกเป็นหน่วยอังกฤษก็ BTU per hour นะแต่หน่วย SI เนี่ยก็จะเป็นหน่วยวัตต์นะครับนึกภาพออกไหมครับคือการเปลี่ยนแปลงความร้อนแต่อากาศเนี้ยยังไม่ควบแน่นนะครับแต่ว่าเย็นลงแล้วแหละเย็นลงแล้วแต่ยังไม่ควบแน่นไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกว่าความร้อนสัมผัสแต่ว่าถ้าอากาศเกิดการควบแน่นนะมีหยดน้ำมีคอนเดนซ์เหมือนแอร์เราเนี่ยถ้ามีน้ำคอนเดนซ์ออกเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเริ่มถูกดึงความร้อนแฝงแล้วนะครับมันเริ่มถูกดึงความร้อนแฝงแล้วแสดงว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเนี่ยความร้อนที่โดนดึงออกเนี่ยจะเป็นความร้อนแฝงหรือ latent heat นะฮะโอเคเอาคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดในเชิงกราฟในเชิงหลักการเพิ่มเติมนะครับเสร็จแล้วความร้อนรวมที่เรานำออกจากอากาศนะครับกรณีที่เป็นอากาศทั่วไปเนี่ยความร้อนรวมเนี่ยจะประกอบไปด้วย QS บวก QL นะครับก็คือพูดง่ายว่ามีทั้งความร้อนสัมผัสบวกความร้อนแฝงอันนี้กรณีอากาศทั่วๆไปนะถ้าเราดึงความร้อนไปจนถึงจุดที่อากาศควบแน่นเนี่ยจะเกิดความร้อนสัมผัสและความร้อนแฝงเนี่ยนะครับอยู่ด้วยเสมอ
ยกเว้นว่าเราดึงความร้อนแล้วเหมือนเมื่อกี้มันยังไม่เกิดการควบแน่นหรือยังไม่เกิดการเปลี่ยนสถานะของอากาศมันก็ยังเป็นอากาศที่เย็นลงแหละรู้สึกเย็นได้แต่แต่ยังไม่มีคอนเดนซ์ยังไม่เห็นหยดน้ำออกมาอันนั้นก็คือเป็นการทำความร้อนสัมผัสถูกดึงเพียงอย่างเดียวนะยังไม่ใช่ความร้อนรวมที่ประกอบไปด้วยความร้อนแฝงหวังว่าคงไม่งงนะเพราะว่าสมการมันง่ายๆเอง3ชุดนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ความร้อนก่อนเพราะว่าตอนที่เราคำนวณการลงรายละเอียดหรือจริงจังเนี่ยมันจะต้องค่อนข้างที่จะยุ่งกับไอ้ sensible heat latent แล้วก็ total heat ตัวนี้กันแบบโดยตรงเลยแหละเรียกว่าโดยตรงเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนคร่าวๆก่อนว่าไอ้ความร้อนพวกนี้คืออะไรบ้างแล้วค่อยไปลงรายละเอียดนะครับแล้วทำความเข้าใจเพิ่มเติมในตอนที่สมการความร้อนแล้วก็ทาง Psychometric ฉากเนี่ยประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าใจมากขึ้น